sitting outside in a nice cool breeze, and we're going to continue with the vocabulary for grade 1. Alright, so จะทำคำศัพท์สำหรับป .1 นะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณน้อยนะอ่านคำศัพท์เดี๋ยวผมจะตรวจว่าอ่านผิดหรือถูกโอเคพร้อมยังพร้อมแล้วโอเคลองดูเลยอ่านเลยนะ low slow ถูกใช่ไหม no tomorrow what how now down อันนึงชัดไปใช่ไหม down เอ็นต้องอยู่ในคอ down brown โอเค want box hot mom ก็ mom ก็ mom นึกถึงไอ้มอมที่บ้าน lost โอเค walk โอ้โหวันนี้ชัดเลยชัดโอเคอ่านชัดตลอดเลย all ball call fall ถูกไหม fall small her โอเค after อันนี้ก็เป็นอังกฤษจะอ่านว่า after อเมริกันจะอ่านว่า after girl turn dust เอาไหม dust ไม่คืออย่าลืมถ้ามี s หลังสุดและไม่สระก่อน s คือ s อ่านเป็นตัว z does โอเคฉันอ่าน does นี่ได้ปะไม่ได้ does five ต้องเน้นตัว v five โอเค time take came who black that ไม่ได้คือบางคนก็ชอบพูด th เป็นตัว d แต่ไม่ได้มันไม่ชัดเลยแล้วก็ต้องออกลิ้นนิดหนึ่ง that ไม่ต้องออกเยอะนะ that นิดหนึ่ง that ถูกไหมก็แต่ที่มันด้วยใช่ไหม that นี่ก็ตัวดีอีกแล้ว that ไม่ใช่ฝัดเสือมันต้องถุยลำหลาย that ยกไปต่อโอเค that then shall given day say may way อีกคำนี้ผิดแน่เลย there ไม่ there อันนี้ก็จะเป็น their กับ there ออกเสียงเหมือนกันเลย there ยากจังเว้ย there คือ their คือจะเป็น possessive there อันนี้ก็จะเป็น demonstrative there ออกเสียงเหมือนกันโอเคจะพยายาม bed ไม่ใช่ bed fed โอเคแต่ใช่ไหมเอาไหม fed โอเคได้เลย fed pet desk โอเคถูกด้วยagain โอเค again boy อะไรนะ boy โอเคได้เลย toy joy soy gone ถูกใช่ไหม gone ว้าวเห็นไหมอันนี้อ่านถูกเลยเก่งมากเลยนะมันง่ายลมมันเย็นไงมันช่วยเลย สมองโปร่งและโล่งสบายโอเคคำศัพท์ป .1 นะคะ